ถ้าเพื่อนๆต้องการอัดเสียงบรรยายให้มันซ้อนทับกันลักษณะแบบนี้สวัสดีครับวันนี้เพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างครับตอนนี้ผมอยู่ที่หินสามวานครับแล้วก็เต้นอยู่นั่นแหละคือผมเองหินสามวานนี้ครับอยู่ที่ภูสิงห์จังหวัดบึงกาฬนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมพาเพื่อนๆไปทำแบบง่ายๆเลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับกลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut เวอร์ชันมือถือครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปอัดเสียงคำบรรยายให้มันซ้อนทับกันเพื่อที่เพื่อนๆจะเอาคลิปไปลงใน Facebook Reel หรือว่าอาจจะเป็น Instagram Reel ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับขั้นแรกเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆไปที่ CapCut จากนั้นเพื่อนๆก็ตัดต่อคลิปสั้นของเพื่อนๆที่มันอยู่ในรูปแบบแนวตั้งลักษณะแบบนี้ให้เรียบร้อยไปเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้ผมก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะเป็นท่อนๆลักษณะแบบนี้หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่คำบรรยายกันครับซึ่งก่อนจะใส่คำบรรยายนะครับแนะนำให้เพื่อนๆไปปิดเสียงก่อนนะครับก็กดปิดเสียงไปเลยจากนั้นเราก็ไปที่คำสั่งระบบเสียงครับแล้วไปที่เสียงบรรยายจากนั้นเราก็จะทำการกดค้างเพื่ออัดเสียงนั่นเองครับซึ่งวิธีการอัดเดี๋ยวผมทำทดสอบให้ดูก่อนเนาะก็ให้เพื่อนๆกดค้างตรงนี้นะครับแล้วก็อัดไปเดี๋ยวเรามาลองเริ่มอัดกันนะครับสวัสดีครับวันนี้เพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างครับก็ให้อัดลักษณะแบบนี้นะครับมีการทิ้งเสียงนะครับก็หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเลื่อนกลับย้อนกลับมาสักนิดนึงให้มันซ้อนทับกันเสร็จแล้วก็กดอัดอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆไปเที่ยวบึงกาฬนะครับที่ผมอยู่นี้ก็คือหินสามวานครับลักษณะแบบนี้ถ้าสมมุติว่าเราอัดไม่โอเคเราสามารถกดย้อนกลับได้นะครับแบบนี้มันก็จะย้อนกลับมาแล้วเราก็เริ่มกดอัดใหม่อีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้ผมอยู่ที่หินสามวานครับแล้วก็เต้นอยู่นั่นแหละคือผมเองลักษณะแบบนี้เนาะถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอยากจะกดกลับหรือว่าไปดูนะครับเราสามารถที่จะย้อนกลับแล้วก็กดฟังเสียงตรงนี้นะครับสวัสดีครับวันนี้เพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างครับตอนนี้ผมอยู่ที่หินสามวานครับแล้วก็เต้นอยู่นั่นแหละคือผมเองประมาณนี้เนาะสามารถกดคลี่เครื่องหมายถูกต้องแล้วเรามาดูที่แถบเสียงนะครับถ้าอยากจะให้มันซ้อนทับมากกว่าเดิมเราสามารถกดค้างที่แถบเสียงนะครับแล้วก็ดันไปหานะครับให้มันมีการเชื่อมโยงกันเนาะเดี๋ยวลองฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับวันนี้เพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างครับตอนนี้ผมอยู่ที่หินสามวานครับแล้วก็เต้นอยู่นั่นแหละคือผมเองประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็จะไปอัดเพิ่มเติมก็ไปที่เสียงบรรยายเราอาจจะย้อนกลับมาสักนิดหนึ่งนะครับประมาณนี้แล้วก็กดอัดนะครับวิธีการก็คือกดค้างแล้วก็พูดไปเลยนะครับหินสามวานนั้นตั้งอยู่ที่อำเภอบึงถ้าพูดผิดแบบนี้เราก็กดกลับแล้วก็เริ่มใหม่ได้นะครับหินสามวานนี้ครับอยู่ที่ภูสิงห์จังหวัดบึงกาฬนะครับอยู่ประเทศไทยเรานี่เองลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วก็ย้อนกลับสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็พูดต่อได้เลยครับพูดให้มันตรงกับเนื้อหาที่เราดูอยู่นะมันจะได้มีความน่าสนใจนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับที่บินโดรนแล้วก็ถ่ายพวกผมอยู่มีความสุขมากๆเลยแล้วก็ย้อนกลับอีกสักนิดนึงนะครับที่เห็นโบกไม้โบกมือนั้นไม่ใช่ใครนะครับก็เพื่อนๆผมเองครับลักษณะแบบนี้อีกนิดนึงจะจบแล้วเราก็ทิ้งท้ายนิดนึงครับชวนไปเที่ยวย้อนกลับนะครับยังไงก็อย่าลืมมาเที่ยวที่บึงกาฬกันนะครับลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วเราก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับแล้วไปดูนะครับเห็นไหมว่าแถบเสียงเนี่ยมันจะซ้อนกันลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งเราไม่จำเป็นต้องอัดครั้งเดียวให้มันยาวทั้งหมดและที่สำคัญถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการเสียงบางช่วงบางตอนเพื่อนๆสามารถจะกดแล้วก็ไปที่คำว่าลบแล้วเริ่มอัดเสียงใหม่ได้นั่นเองครับหรือถ้าอยากจะปรับเอฟเฟกต์เสียงก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับซึ่งในเสียงของเอฟเฟกต์เนี่ยก็มีหลากหลายให้เพื่อนๆได้ใช้งานครับหลังจากนั้นเพื่อนๆก็ลองกดเล่นดูสัก1 รอบนะครับสวัสดีครับวันนี้เพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างครับตอนนี้ผมอยู่ที่หินสามวานครับแล้วก็เต้นอยู่นั่นแหละคือผมเองหินสามวานนี้ครับอยู่ที่ภูสิงห์จังหวัดบึงกาฬนะครับอยู่ประเทศไทยเรานี่เองขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับที่บินโดรนแล้วก็ถ่ายพวกผมอยู่มีความสุขมากๆเลยที่เห็นโบกไม้โบกมือนั้นไม่ใช่ใครนะครับก็เพื่อนๆผมเองครับยังไงก็อย่าลืมมาเที่ยวที่บึงกาฬกันนะครับก็โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเพื่อนๆก็อาจจะไปใส่เสียงเพลงหรือเสียงเอฟเฟกต์ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ
ซึ่งวิธีการใส่ก็สามารถมาที่ตรงคำว่าเสียงเป็นเสียงเพลงนะครับแล้วก็เอฟเฟกก็คือการใส่เอฟเฟกซึ่งผมไม่ได้ลงรายละเอียดตรงนี้เนาะหรือถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆต้องการที่จะใช้เสียงที่อยู่ในรีลก็สามารถที่จะส่งออกลักษณะแบบนี้แล้วก็ไปใส่เสียงทีหลังได้นั่นเองครับเมื่อโอเคทั้งหมดแล้วเพื่อนๆก็ลองตรวจสอบเพื่อมันโอเคเรียบร้อยแล้วเราก็ไปส่งออกกันครับซึ่งด้านบนนี้สามารถกำหนดความละเอียดแล้วก็อัตราเฟรมเรทที่เพื่อนๆต้องการใช้งานจากนั้นกดที่เครื่องหมายชี้ขึ้นตรงนี้เพื่อทำการส่งออกไปใช้งานนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานของเรากันดีกว่าครับสวัสดีครับวันนี้เพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างครับตอนนี้ผมอยู่ที่หินสามวานครับแล้วก็เต้นอยู่นั่นแหละคือผมเองหินสามวานนี้ครับอยู่ที่ภูสิงห์จังหวัดบึงกาฬนะครับอยู่ประเทศไทยเรานี่เองขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับที่บินโดรนแล้วก็ถ่ายพวกผมอยู่มีความสุขมากๆเลยที่เห็นโบกไม้โบกมือนั้นไม่ใช่ใครนะครับก็เพื่อนๆผมเองครับยังไงก็อย่าลืมมาเที่ยวที่บึงกาฬกันนะครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเทคนิคการอัดเสียงคำบรรยายให้มันซ้อนทับกันลักษณะแบบนี้เพื่อนๆก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ในการทำคลิปสั้นของเพื่อนๆได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนั่นเองครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆด้วยแคปคัทแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ